มาดูนะครับว่าที่ฟาร์มผมนะครับมีวิธีการจัดการขี้ยังไงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนใช่ไหมครับคอกมันก็ต้องแฉะเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าที่ฟาร์มผมครับคอกจะไม่แฉะเลยนะครับเพราะว่าผมเก็บขี้ออกทุกวันนะครับเดี๋ยวผมพามาดูโรงเรือนที่ผมใช้ไว้เก็บขี้นะครับและนี่ก็คือโรงเก็บขี้ของผมนะครับตรงนี้ที่เห็นเพื่อนๆเห็นเป็นกองนี้คือขี้วัวนะครับเพราะว่าขี้วัวที่เป็นกองอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าผมเก็บออกมาทุกวันนะครับผมแล้วก็ที่เพื่อนๆเห็นที่มีผ้าคลุมอยู่ตรงนั้นนะครับตรงนั้นจะเป็นขี้วัวที่ผมหมักแล้วนะครับผมกระบวนการหมักของผมนะครับผมจะใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับผมผสมน้ำแล้วก็มาลดขี้นะครับผมทุก2 อาทิตย์นะครับผมแล้วก็ใช้ผ้าคลุมแล้วก็หาที่ทับไว้ให้แน่นไม่ให้อากาศเข้านะครับพอหลังจากหมักเสร็จนะครับผมเราก็สามารถนำไปใส่พวกต้นไม้ดอกไม้ได้นะครับผมอยากสอบถามเพื่อนๆนะครับว่าที่ฟาร์มเพื่อนๆนะครับมีวิธีการจัด